ที่ยงครับอย่างค่ำคืนของทุกคืนเที่ยงเป็นร้อยตัวครับก็จะมานอนอยู่ณที่เสาไฟฟ้าหน้าโรงพยาบาลจังหวัดศรีสะเกษครับทุกคืนครับเป็นร้อยตัวเลยครับเงี้ยสีดำคู่ๆนะครับก็หลับนอนเป็นเสียงเจียวเจ้าเลยครับร้อยตัวไม่ได้มองไม่ค่อยเห็นนะครับไฟ